สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel ฟิลไทยใน YouTube นะครับก็วันนี้หลายท่านอยากให้แนะนำนะครับแอปที่ใช้นะครับดูพายุนะครับจริงๆไม่แค่ดูพายุนะครับก็ดูพยากรณ์อากาศอะไรต่างๆได้นะครับดูสภาพทิศทางลมผมเดินทางบ่อยก็ใช้แอปนี้นะครับมาดูนะครับว่าทิศทางลมพายุเป็นยังไงตรงนี้พายุจะเข้าหรือเปล่ายังไงสะดวกมากครับมีแอปอื่นๆหลายๆคล้ายกันกับเนี่ยครับวินดี้นะฮะแต่ว่าผมว่าไอ้ตรงเนี้ยกราฟิกมันสวยดีแล้วก็ดูเข้าใจง่ายครับก็อันนี้ใน Android นะครับก็เปิดนะฮะโหลดมาแล้วนะครับตัวคล้ายๆตัว W อย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดครับมันก็จะถามว่าอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์นี้หรือไม่ก็อนุญาตนะครับอันนี้ผมอยู่ที่เมียนมานะครับยางกุ้งนะครับก็จะขึ้นด้านบนนี่ครับเป็นมิงกลาอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็พร้อมพยากรณ์อากาศในพื้นที่นะฮะนี่คือตำแหน่งที่ผมอยู่นะครับยางกุ้งนะครับก็จะกดปิดก็กดตรงนี้ฮะไอ้เขาเรียกอะไรอะเครื่องหมายกากบาทด้านล่างซ้ายสุดนะฮะก็จะปิดตรงนี้ไปนะฮะนี่เราจะเห็นลมพัดนะครับเป็นทิศทางลมอยู่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมาดูด้านล่างเลยเขาจะบอกวันเสาร์12ถ้าเกิดใครเปิดดูหน้าจอเล็กอยู่ให้ขยายเต็มจอครับอันนี้ผมถ่ายไว้เป็นแนวตั้งนะครับก็จะบอกวันเสาร์12เวลาประมาณ10โมงครึ่งนะอะไรประมาณนั้นนะครับ10โมงครับไม่ใช่10โมงครึ่งนะฮะก็หน้าจอเราขยายเหมือนแมปได้ครับเอา2นิ้วเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกขยายนะครับนะก็จะเห็นภาพรวมของลมนะฮะตรงนี้เนี่ยมาดูเนี่ยจุดที่สนใจเนี่ยครับพายุกำลังเข้าญี่ปุ่นนะฮะฮาบิกิสนะครับกำลังจะเข้าญี่ปุ่นเราสามารถขยายซูมดูได้นะครับนี่จะเห็นว่าโอซาก้านะครับนี่ครับกำลังหมุนแต่ว่ามันจะหมุนขึ้นไปทางโตเกียวนะครับทีนี้สังเกตลงมาด้านล่างนะครับลงมาด้านล่างเห็นด้านล่างซ้ายสุดจะมีเครื่องหมายเหมือนเครื่องเล่นเวลากดเพลย์ใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงใต้คำว่า windy.com เนี่ยนะเราก็กดมันก็จะพยากรณ์ทิศทางพายุที่จะเคลื่อนที่เนี่ยจะเข้าหาโตเกียวแล้วก็เลยออกไปครับนะฮะนี่ครับพอถึงวันจันทร์นู่นน่ะพายุก็จะออกไปในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วครับออกไปทาง阿拉斯ก้านู่นนะฮะจะออกไปแล้วก็อ่อนตัวลงโอ้แต่ตรงนี้พอมาอยู่ในทะเลเนี่ยพายุมันจะเริ่มทวีกำลังขึ้นมาใหม่นะครับก็จะผ่านญี่ปุ่นไปหน่อยหนึ่งนะครับนี่เราสามารถย้อนเวลากลับมาได้นะครับสามารถเลื่อนได้ด้านล่างนะฮะกดนี่ก็นี่ครับมาถึงตำแหน่งปัจจุบันนะฮะเกือบปัจจุบันครับที่เราอยู่นี่ก็จะเห็นพายุแนวของพายุที่กำลังจะเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งขนาดใหญ่มากครับเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2,000 กิโลเมตรนึกภาพว่ากรุงเทพไปนราธิวาสน่าจะประมาณ 1,100 กิโลเมตรนะครับก็กรุงเทพไปนราธิวาส2รอบนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะมีหลายอย่างครับเปิดถ้าคลิกไอ้ตรงปุ่มที่เป็นเมฆแล้วก็มีสายฟ้าอยู่ด้านข้างใกล้ๆรูปบ้านเนี่ยด้านขวาเนี่ยฮะคลิกดาวเทียมนะฮะก็จะเห็นภาพดาวเทียมนะครับแล้วดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายล่างสุดเลยนะครับตรงใต้ตัวเลขคำว่า 10.05 หรือว่า4นาทีที่แล้วนะฮะลองคลิกกด play ดูฮะก็จะเห็นตำแหน่งของเดี๋ยวรอมันโหลดนิดนึงเหมือนกำลังจะโหลดอยู่นะมันก็จะเห็นตำแหน่งของเนี่ยครับพายุนะครับเมื่อเทียบกับที่กำลังจะเข้าแล้วก็ดูขนาดเนี่ยปกคลุมประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยฮะเมื่อกี้โหลดค้างอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่านี่ฮะตอนนี้ภาพเคลื่อนที่แล้วนะฮะข
ข้างบนขวาสุดเนี่ยเขาจะเขียนว่าดาวเทียมแล้วก็ EU METSAT นะครับน่าจะเป็นดาวเทียมตรวจอากาศของ EU นะของสหภาพยุโรปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะก็เลือกดูได้หลายแบบครับนะฮะตรงนี้เนี่ยผมคลิกไปที่เมฆอย่างเดิมเนี่ยนะฮะแล้วก็ลองดูเรดาร์สภาพอากาศครับนะฮะก็จะเห็นอย่างนี้ครับเรดาร์สภาพอากาศนะฮะกดเพลย์อีกครั้งนะครับก็จะเห็นน่าจะเป็นหย่อมฝนนะครับที่เข้านะฮะนี่ครับเรดาร์สภาพอากาศนะฮะที่มาพร้อมกับพายุก็คือปริมาณน้ำมหาศาลนะครับนี่คือดูได้หลากหลายครับนะฮะแล้วก็จะมีอย่างอื่นครับเปิดมาแสดงดาวเทียมแสดงฝนฟ้าผ่าแสดงอุณหภูมิแสดงเมฆแสดงคลื่นนะครับแสดงสภาพอากาศไอ้นี่จะเป็นเลเยอร์ที่เข้าไปดูครับนะฮะนี่ครับลองกลับมาดูนะครับจุดที่ผมอยู่นะฮะเนี่ยอยู่ที่ย่างกุ้งนะครับผมก็สามารถดูสภาพอากาศได้นี่สังเกตว่าเนี่ยของเราเนี่ยแค่ฝนแค่เล็กๆน้อยๆเองแถวนี้ครับทางนู้นเนี่ยฝนมันมหาศาลกว่านี้เยอะนะครับผมกดไปโดนพัดตะบองเวลากดไปตรงจุดในแผนที่ก็จะขึ้นพยากรณ์อากาศในบริเวณใกล้เคียงนะครับสามารถดูย่อยไปว่าลมทิศทางลมนะฮะหรือว่าดูละเอียดอะไรต่ออะไรได้นะครับซึ่งตรงนี้ไม่ขอลงรายละเอียดนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นลงรายละเอียดจริงๆนะครับสำหรับเรานักเดินทางเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเลเยอร์ของเขาเรียกเป็นชั้นที่ซ้อนลงไปแผนที่ก็คือสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศสังเกตว่าหนูครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮะมันจะเป็นปื้นใหญ่เลยในขณะที่แถวนี้ไม่มีอะไรกดเซฟหน้าจอไว้โอเคฮะเดี๋ยวเราออกไปนะอุ้ยโทษที่กดผิดเราออกไปก็มาดูนะครับสภาพนะฮะสภาพอากาศเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนเช่นสมมุติว่าจะไปฮานอยอย่างเงี้ยฮะก็ดูสภาพอากาศได้นะครับแล้วก็เห็นทิศทางลมถ้าลมเข้ามาจากทะเลเนี่ยมันก็จะเอาฝนมาด้วยนะเป็นหลักการง่ายๆครับผมนี่ก็เป็น windy.com นะครับซึ่งทำให้เห็นภาพนะครับของทิศทางลมนะฮะตอนแรกลมเนี่ยมันเข้าไปทิศทางนี้สังเกตว่าตัวพายุเนี่ยที่มันไปอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วมันก็ตอนนี้ลมมันเหวี่ยงลมมาด้านนี้นะฮะลมมาด้านที่ลงมาทางประเทศไทยนะฮะแล้วมีลมอีกทิศทางสวนขึ้นไปตรงนี้ก็คือข้อมูลพวกนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นข้อมูลการตรวจอากาศที่ต้องมีคอมพิวเตอร์แพงๆต้องมีเข้าถึงระบบเดี๋ยวนี้เป็นข้อมูลที่ถึงทุกคนใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เว็บก็เป็นแอป windy.com นะฮะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปโหลดนะครับเนี่ยฮะ windy.com อย่างงี้นะฮะก็มีภาพรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมากมายนะครับก็ให้ดูตัวอย่างรูปที่เขาโชว์ไว้เนี่ยพายุเข้าดูทิศทางนะครับแล้วก็ซ้อนภาพดาวเทียมได้นะฮะพยากรณ์อากาศมีทิศทางลมมีอะไรต่ออะไรนะฮะรวมทั้งดูอื่นๆได้ครับความชื้นในอากาศอุณหภูมินะฮะแล้วก็อื่นๆมากมายครับผมบางอันเนี่ยอาจจะละเอียดเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเราเดินทางเราไม่ต้องใช้ขนาดนั้นนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel Feel Thai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมจากวันนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศวันนี้อยู่ที่เมียนมาครับแต่ว่าวันนี้แนะนำเรื่องแอป windy.com ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ